สดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะคุณลินก็จะเชิญชวนพี่ๆมาทดลองกิจกรรมวิทยาศาสตร์คลื่นทะเลค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะอันแรกขวดน้ำเปล่าค่ะ2น้ำเปล่าค่ะ3น้ำมันพืชค่ะ4สีผสมอาหารนะคะวันนี้ของคุณครูจะเป็นสีฟ้าค่ะแต่ถ้าพี่ๆไม่มีพี่ๆสามารถใช้สีอื่นได้นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองเลยนะคะอันดับแรกให้พี่ๆนะคะนำน้ำเปล่าที่พี่ๆเตรียมไว้เทลงใส่ขวดเปล่าขนาดเล็กที่เราเตรียมไว้ค่ะให้ระดับน้ำนะคะสูงพอประมาณนะคะก็จะได้ระดับน้ำสูงประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นให้พี่ๆเติมสีผสมอาหารที่พี่ๆเตรียมไว้นะคะคุณครูนะคะก็จะเทสีผสมอาหารลงไปของคุณครูจะใช้เป็นสีฟ้านะคะหลังจากนั้นให้พี่ๆนะคะปิดฝาน้ำแล้วเขย่าให้ขวดมันผสมน้ำให้เข้ากันนะคะเมื่อได้สีของขวดน้ำแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปพี่ๆก็นำน้ำมันพืชค่ะน้ำมันพืชนะคะเราจะเติมลงไปในขวดน้ำที่เราผสมสีไว้ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเติมน้ำมันพืชนะคะลงไปในขวดน้ำขั้นตอนนี้พี่ๆต้องเทระมัดระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวน้ำมันพืชจะหกลงพื้นให้พี่ๆเทน้ำมันพืชลงไปให้ถึงระดับของคอขวดนะคะพี่ๆหลังจากนั้นให้เด็กๆนะคะปิดฝาขวดน้ำค่ะแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าคลื่นทะเลเกิดขึ้นได้อย่างไรพี่ๆอยากรู้หรือยังคะถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะเราจับขวดขึ้นมานะคะแล้วนอนขวดลงค่ะให้อยู่ในระดับแนวนอนนะคะเมื่อพี่ๆนอนขวดน้ำเสร็จแล้วให้พี่ๆโยกขวดน้ำไปมาซ้ายขวาสลับกันนะคะพี่ๆโยกแบบนี้นะคะก็จะเห็นสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะลูกว่าเกิดอะไรขึ้นลูกมันจะมีลักษณะคล้ายๆคลื่นทะเลใช่ไหมคะพี่รู้ไหมคะว่าทำไมน้ำมันพืชจึงลอยอยู่บนผิวน้ำเพราะว่าน้ำมันพืชนะคะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนั่นเองและน้ำก็มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันพืชจึงทำให้น้ำมันพืชลอยอยู่บนผิวของน้ำได้นั่นเองค่ะถ้าหากพี่ๆนะคะทำได้อย่างไรถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพมาให้คุณครูชมผลงานของพี่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้การทดลองคลื่นทะเลของคุณครูก็จบลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ